สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Fact About Santa ครับครับสวัสดีครับผมชื่อเล่นชื่อ Santa ครับชื่อจริงชื่อนายวัชรวิทย์สอนสุริยวงศ์ครับชื่อเล่นมาเพราะว่าผมเกิดวันคริสต์มาสครับแม่ก็เลยตั้งชื่อนี้ให้ชื่อจริงถ้าจำไม่ผิดคำหน้ามีความหมายว่าทำอะไรก็เก่งฟิลเป็นคนเก่งครับส่วนนามสกุลไม่รู้ครับ วันเกิดผมก็เกิดวันที่25ธันวาครับวันคริสต์มาสก็ฉลองกับที่บ้านบ้างหรือแบบช่วงปีหลังๆนี้ผมก็ไปเที่ยวฉลองเสร็จกับที่บ้านก็ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ตอนนี้มีวุฒิม.6 แต่ยังไม่ได้เข้ามหาลัยครับถ้าที่เล็งๆไว้ก็มสบครับที่รองก็แบบอาจจะเป็นม.กรุงเทพอะไรอย่างนี้ครับที่อยากเรียนนี่ก็เกี่ยวกับการแสดงนี่แหละครับเป็นคณะที่แบบเป็นการแสดงทั้งนั้นเลยก็ที่เลือกเรียนคณะการแสดงก็เพราะว่าเรามาทางสายนี้และส่วนตัวเป็นคนเรียนไม่เก่งชอบใช้แบบร่างกายมากกว่าเราก็เลยเลือกเรียนคณะการแสดงครับแต่ว่าเล็งมาตั้งแต่ช่วงแรกๆตอนอยู่ม.4 แล้วครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราเริ่มเข้าแบบวงการที่เราชอบแบบเต้นร้องแสดงอะไรอย่างนี้เราเริ่มฝึกเมื่อก่อนเคยไปออกรายการที่เกาหลีอยู่แล้วก็กลับมาอยู่กับ My Media เนี่ยครับก็มีวาดรูปเป็นอะไรที่ชอบบ่อยกับแบบเมื่อก่อนชอบเล่นบาสนะครับแต่แค่ช่วงนี้พักเพราะว่าเราเต้นฝึกร้องมาก่อนเราก็เลยพักไปกีฬาอื่นที่ชอบหรอผมอยากเล่นบอลนะผมอยากเล่นบอลกีฬาเอ็กซ์ตรีมเป็นอะไรที่ชอบมากล่าสุดเพิ่งไปเล่นเวกบอร์ดมาแบบถูกใจมากแต่เรายังยืนไม่ได้เดี๋ยวรอกลับไปใหม่ อยากไปดำน้ำผมอยากไปดำน้ำมากโตขึ้นก็น่าสนใจโตขึ้นก็น่าสนใจโตขึ้นดำน้ำแบบหรือว่าออกเรือกลางทะเลไปตกหมึกอันนี้ก็อยากลองชอบทะเลตอนเด็กๆแม่ชอบพาไปทะเลเราก็ไปแล้วเราชอบบรรยากาศที่แบบลมมันพัดเข้ามาหาเย็นๆแล้วเล่นน้ำด้วยแล้วก็เลยอยากออกไปแบบกลางทะเลบ้างมันมีช่วงนึงที่ผมไปขับเจ็ตสกีแล้วก็แบบขับไปเรื่อยๆกลางทะเลแบบสนุกผมชอบมากผมก็เลยแบบเป็นคนชอบทะเลมากครับเป็นคนเวลาว่างๆไม่มีอะไรทำจะหยิบสมุดวาดรูปมาวาดไปเรื่อยเป็นคนชอบวาดรูปมากครับหรือไม่ก็แบบร้องเพลงอันนี้จะติดหนักเลยแบบร้องเพลงในห้องวิ่งเข้าไปในจู่ๆก็เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ร้องเพลงเพราะว่ากลัวข้างห้องด่าอันนี้เนี่ยส่วนตัวมากชอบนอนชอบเปิดอย่างนึงที่ผมเปิดบ่อยมากเปิดคลิปใน YouTube แบบฟังคนพูดไปเรื่อยแบบลุงไนท์อะไรอย่างนี้เผื่อทุกคนรู้จักอะไรอย่างนี้ผมชอบเปิดแล้วก็นอนหลับไปเลยผมคิดว่าผมเป็นคนติดตลกครับเพื่อนผมเนี่ยชอบบอกผมว่าผมเป็นอะไรไม่รู้อยู่ดีผมก็จะแบบเสียงดังขึ้นมาเองซึ่งนั่นก็เป็นปกติของผมมากแบบจู่ๆผมก็ลุกจากบางทีผมลุกจากเก้าอี้แล้วก็เฮ้ยอะไรของผมก็ไม่รู้แบบผมก็โดนเพื่อนบ่นเหมือนกันผมชอบนอนเปิดไฟใช่ผมคนชอบนอนเปิดไฟมันทำให้แบบเปลืองค่าไฟนิดนึงไม่กลัวนะครับแต่ไม่รู้ทำไมตอนเด็กๆกลัวตอนเด็กๆกลัวมันเลยเปิดแต่พอช่วงหลังๆมาเนี่ยเราก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่แต่เราติดจากตอนเด็กๆเราเลยแบบนอนเปิดไฟหรือว่ามันกลัวนะไม่รู้มันก็อาจจะนิดนึงผมเป็นคนที่คนอื่นเข้าหาง่ายนะเพื่อนผมบอกอย่างนี้ก็คิดว่าตัวเองเข้าหาง่ายผมตอนแรกๆผมอาจจะพูดน้อยเพราะผมเกรงใจแต่พอสนิทผมจะพูดเยอะนิดนึงไม่นิดแต่ว่าโดนบ่นอยู่ว่ามึงพูดมากว่ะอย่างเงี้ยผมก็พูดไปเรื่อยผมเป็นคนไทยพูดไปเรื่อยคนไทยพูดไปเรื่อยครับ นิสัยที่แบบคลิกกับผมเลยนะก็คือคนที่เข้ามาแล้วแบบว่าเฟรนลี่เลยแบบเป็นพวกกับ energy เยอะเหมือนกันเนี่ยผมชอบมากผมจะแบบฟิลเฉยๆกับคนที่แบบไม่ค่อยมี energy เท่าไหร่อะไรผมอยู่กับเขาได้แล้วผมก็จะ ชอบพูดมากใส่เขาไม่รู้แล้วผมก็จะโดนด่าตลอดเพราะโดนบ่อยครับแต่อยู่ด้วยกันได้แต่แค่แบบถ้าเอาเวลาคนเข้ามาหาแล้วชอบเลยมันก็จะเป็นพวกกับแนวเดียวกันมากกว่าช่วงมัธยมเนี่ยเอาถ้าม.ต้นเลยนะชีวิตผมไม่มีอะไรเลยนอกจากเล่นกับเพื่อนเป็นวันเล่นเกมแต่แบบมันจะเริ่มมาช่วงม.ปลายที่แบบเริ่มติดแอคละ เราเริ่มติดแอคเราก็แบบเล่นเกมน้อยลงแล้วทำให้ตัวเองหล่อช่วงม.ปลายเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเด็กกิจกรรม
เราไปเต้นเราชอบเต้นโชว์มากแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่ผมได้เป็นดัมเมเยอร์ไม้หนึ่งตอนนั้นก็ชนะด้วยเป็นสีกีฬาสีผมได้ชนะกีฬาสีแบบเป็นดัมเมเยอร์ไม้หนึ่งก็แบบดีใจนะช่วงนั้นแล้วก็พอเข้าช่วงม.5 เนี่ยผมก็เริ่มแบบไปออดิชั่นเกาหลีเนาะออดิชั่นไปออดิชั่นมาก็มาติดแล้วผมก็คือแบบตอนแรกก็ติดไปรอบนึงไปเกาหลีแต่แบบเป็นแค่ออดิชั่นเฉยๆแต่รอบ2ผมตอนนั้นผมดรอปเลยนะผมดรอปม.5 แล้วผมก็มาเรียนการศึกษานอกระบบให้จบแล้วก็ไปแล้วแบบเรียนไปช่วงนึงจนจบผมก็ไปออดิชั่นอีกรอบนึงไปเกาหลีทีนี้ก็ได้ไปเกาหลีกับไปอยู่ยาวประมาณเกือบครึ่งปีช่วงนั้นก็จะเป็นมรสุมชีวิตนิดนึงเพราะว่าโทรศัพท์เราก็หาย ไม่ใช่หายดิพูดง่ายเขายึดโทรศัพท์เราไม่มีเล่นเราก็จะงอมนิดนึงนะฮะยึดประมาณสมมุติเราเข้าไป14วันก็ยึด14วันแล้วก็ออกมา2วันก็คืนให้เล่นซ้อมอย่างเดียวซ้อมเยอะนะผมพูดตรงๆซ้อมเยอะมากเป็นแบบช่วงที่ทรมานที่สุดในชีวิตใช่เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งอยากเป็นทุกอย่าง ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวทำได้ทุกอย่างอยากมีเพลงของตัวเองมีซีรีส์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อยู่ถ้าทางที่ผมชอบนะเพราะจะไปนักร้องแบบมีเพลงเยอะๆผมอยากแบบมีเพลงให้ทุกคนฟังเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเจฟซาเตอร์เลยผมชอบทุกอย่างที่เป็นชาบูปิ้งย่างอะแต่ต้มๆลวกๆยิ่งหม่าล่านี่ที่หนึ่งในใจหม่าล่าผมไปกินบ่อยมากแล้วก็ตื่นมาหน้าบวมตลอด ของข้าวผมกินของข้าวบ่อยกว่าของหวานผมเฉยๆมากกว่าจริงๆผมชอบกินกุ้งเผานะแล้วก็พวกต้มยำกุ้งอะไรผมเป็นคนชอบกุ้งมากๆเลยซีฟู้ดนี่เด็ดเหมือนกันชอบเหมือนกันสีที่ชอบเหรอครับส่องไอจีผมรู้หมดอะชอบสีดำ IG IMSTXR ครับติดตามนะขอร้องแหละ ถ้าช่วงนี้นะผมอยากแต่งเพลงผมเลยแบบพยายามเสพเพลงใหม่ๆผมอยากแต่งเพลงเป็นมากแล้วก็แบบอาจจะคิดว่าลองฝึกเล่นเครื่องดนตรีด้วยก็ดีเพราะว่าถ้าแต่งเพลงมันก็ต้องเล่นดนตรีให้เป็นพยายามใช่อยากลองพยายามเสพอยู่แล้วก็คิดทำนองอยู่ว่าแบบเอาไงดีชอบสร้อยแล้วก็เสื้อคลุมเนี่ยต้องมีผมเป็นคนต้องมีเสื้อคลุมติดไม่รู้เป็นไรถึงร้อนแค่ไหนนะผมก็จะใส่แล้วผมก็จะโดนแซวว่ามึงอยู่เกาหลีเหรอ ไม่ร้อนเหรอร้อนผมก็บอกเป็นร้อนแต่เท่ไว้ก่อนรองเท้าใช่รองเท้าผมเป็นคนชอบคอนซีลเลอร์นะเพราะว่าด้วยความที่แบบเวลาเราออกไปข้างนอกเฉยๆอ่ะเราก็ไม่อยากไปหน้าสดขนาดนั้นเพราะว่าขอบตาดำเราก็จะมีแบบคอนซีลเลอร์ติดตัวไว้ตลอดเราก็จะใช้เพื่อปิดแบบรอยนิดหน่อยอะไรเงี้ยเป็นไอเทมบิวตี้ที่ติดตัวบ่อยสุดเรื่องหุ่นช่วงนี้ผมเข้าฟิตเนสทุกวันเลยผมก็พยายามแบบอัพหุ่นขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเราก็อยากมีร่างทองไง สงกรานต์ก็ชอบนะสงกรานต์ก็ชอบแล้วก็ชอบปีใหม่ด้วยเหมือนกันได้หยุดชอบสุดเงินฮะได้เงินก็ก่อนที่ผมจะมาทางนี้เนี่ยเมื่อก่อนที่บ้านผมชอบให้ผมเรียนมากผมก็เรียนให้เขาคือตอนช่วงแรกๆผมเก่งคณิตเนาะแต่แบบผมรู้ในใจตัวเองแล้วแบบไม่ชอบเราไม่ชอบมันไม่สบายใจมันอึดอัดที่แบบเราต้องเรียนพิเศษทุกวันเราอยากหาอะไรที่มันสบายใจเราทำแล้วก็มีช่วงนึงที่ผมแบบขอพักเรียนพิเศษแล้วผมก็ทะเลถลายเลยผมติดขี้เกียจเลยช่วงนั้นแบบไม่เอาอะไรเลยเป็นช่วงที่ผลการเรียนตกต่ำแต่แบบจะมีเพื่อนคนหนึ่งเนาะมาชวนเราเข้าวงการเคป๊อปให้ดูเพลงนู่นนี่นั่นเราก็แบบเฮ้ยดีอะเราชอบนะเราก็แบบฝึกเต้นฝึกร้องตั้งแต่แบบช่วงนั้นเลยไปมาเนี่ยเราก็ออดิชั่นเกาหลีไปเรื่อยจนเราผ่านไปรายการตอนนั้นก็พูดตรงๆพูดเท่าที่เคยพูดไปก็มรสุมชีวิตไปมาปรับอยู่ได้จนตกรอบเนี่ยเรากลับมาแล้วก็คิดว่าเราจะเอาไงดีเราก็เลยแบบพี่ก็บอกว่าแบบลองอยู่ค่ายพี่ใหม่ไหมตอนแรกผมไม่รู้ว่าพี่ใหม่มีค่ายผมบอกมีค่ายเหรอเราก็ไปทีนี้พอเราไปเราก็แบบได้คุยกับพี่ใหม่พี่เต๋อรู้สึกว่าโอเคดีนะเราอยากลองมีผลงานการแสดงเหมือนกันเพราะเราอยากมีหลายๆผลงานแบบในชีวิตนี้เราก็เลยเลือกที่จะมาเข้ามามีเดียอะไรอย่างเงี้ยพอเข้ามามีเดียมาเนี่ยช่วงแรกก็ยังไม่ค่อยได้เจอใครเราก็เพิ่งมาเจอเพื่อนที่แบบสนิทก็คือเจอหลายคนเลยก็คือบาเบลเอาห่วงอะไรเงี้ยแบบสนิทกันมากช่วงนี้ก็คุยกันบ่อยแล้วแบบไปมาช่วงหนึ่งเราก็อยู่ไปแป๊บหนึ่งก็มีซีรีส์เข้ามาแบบโปรเจกต์ใหญ่เลยก็คือแคร์เบลของเรานั่นเองนะครับฝากติดตามด้วยนะแคร์เบลผมก็เล่นเรื่องนี้เหมือนกันแต่ว่าใกล้แล้วนะครับเราก็ลุยกับโปรเจกต์นี้กันนะครับคือผมสปอยมากไม่ได้เนาะแต่แบบเราไปอ่านบทกันมาแล้วรับรองสนุกแน่นอนรอดูเลยตบกันมันยอมคือตัวละครเนี่ยถ้าไม่มีผมนะมันจะไม่เกิดเรื่องนี้ขึ้นตัวละครมันจะไปไหนไม่ได้เลย
ก็ฝากโซเชียลผมด้วยครับ IG IEMSTXRR ส่วน TikTok ก็ Santa_WCH ตัวเล็กหมดเลย X เหมือนกันเหมือน TikTok แต่แค่เปลี่ยนตัว S หน้าเป็นตัวใหญ่ครับแล้วสุดท้ายนี้ก็ฝาก Santa ด้วยนะครับก็เป็นน้องใหม่ของค่ายเนาะก็ซัพพอร์ตกันเยอะนะครับนะทุกคนนะ ขอบคุณมากครับและนี่คือ Fact About Santa ครับ